คุณเคยได้ยินตำนานเกี่ยวกับบ้านร้างกลางป่าไหม ชาวบ้านเล่าว่ามีคนหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยหลังจากเข้าไปในบ้านนั้น ดึกคืนหนึ่งเสียงกระซิบดังมาจากในบ้าน บอกให้คนเข้าไปมาตามหาฉันสิ แต่เมื่อเข้าไปกลับไม่พบใคร สายตาเริ่มเห็นเงาร่างที่ขยับไปมาจนกระทั่งเสื้อผ้าของตัวเองเริ่มเย็นเยือกเหมือนคนยืนอยู่ข้างหลัง ผู้ที่ได้ยินเสียงนั้นต่างบอกว่ามันคือวิญญาณของผู้ที่หายไปเตือนให้ผู้คนห่างไกลจากที่นั่นอย่ามาใกล้เพราะอาจจะไม่มีวันกลับมาอีกคลิปนี้จะพาคุณไปรู้จักกับความหลอนของบ้านร้างนี้ให้มากขึ้นฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำต่อไปนะจ๊ะ